สาเหตุที่กรณ์จากบ้านคลองเตยไม่พูดเลยในหนังวัยหนุ่ม2544ไม่ใช่ว่าเขาเป็นใบ้นะครับแต่เพราะเขาไม่มีบทพูดแล้วเขาจะแสดงยังไงฝากกดติดตามแล้วลองไปฟังกันครับต้นหรือที่ใครหลายคนรู้จักเขาในนามนรสิงห์เขาต้องมารับบทของกรณ์ด้วยความรู้สึกว่างเปล่าเพราะผู้กำกับมีคิวมาให้แสดงแต่ไม่มีบทให้แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนอื่นเขาเล่นอะไรกันกรณ์จึงเป็นตัวละครที่คอยนั่งดูแล้วค่อยๆมีตัวตนขึ้นมาทีละนิดถึงไม่พูดความกวนบาทาก็เฉิดฉายออกมาชัดเจนก่อนเป็นคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดเขาตั้งมั่นว่าจะออกไปจากที่นี่ให้ได้แล้วเพื่อนๆหมั่นไส้ใครในเรื่องนี้บ้างพิมพ์พูดคุยกันนะครับและฝากเอาไว้ด้วยกับวัยหนุ่ม2544วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น